วันนี้พาเพื่อนๆมากราบสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณโนสวยมากครับวัดสาขาครับทุกคนใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะสวยมากครับตัวไก่หนึ่งพญาครุฑสวยมากครับวัดสาขาใครผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวยครับ